รัฐบาลสั่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนและเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทันท่วงทีค่ะพลโทวีรชนสุคนทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีห่วงใยสวัสดิภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนหลังได้รับรายงานว่าในช่วงวันที่ 14-19 มีนาคมนี้นะคะจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในวันถัดไปทั้งนี้ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุโดยปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการเช่นหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมป้องกันความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยพร้อมทั้งติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้สั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนนะคะเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเหล่าทัพให้เฝ้าระวังสถานการณ์และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมปฏิบัติการตามแผนเผชิญเหตุด้านสาธารณภัยตั้งแต่การป้องกันและช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ทันท่วงทีค่ะล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าวันนี้นะคะบอกว่าประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันและมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศร้อนและขอให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนควรอยู่ห่างจากต้นไม้สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมทั้งหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับเกษตรกรควรระวังและป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะขอให้ประชาชนติดตามข่าวประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ